อาณาจักรฮินดูและพุทธในอินโดนีเซียฮินดูและพุทธเจริญรุ่งในอินโดนีเซียตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงทศวรรษ 1500 อาณาจักรทางทะเลของทวิปันตรานั้นมั่งคั่งและเจริญรุ่งเรืองศาสนาฮินดูและพุทธศาสนาผสมผสานกับวิถีชีวิตในท้องถิ่นเพื่อสร้างระบบวรรณกรรมสถาปัตยกรรมและจิตวิญญาณที่ก้าวหน้ามากการผสมผสานกันอย่างลงตัวของวัฒนธรรมชวาแนวคิดฮินดูยังสังเคราะห์ทางพุทธศาสนาอันลึกลับและในที่สุดก็พัฒนาเป็นศาสนาฮินดูในอินโดนีเซียการอ้างอิงถึงอินโดนีเซียในยุคแรกสุดพบได้ในรามเกียรติ์มหาภารตะและตำราโบราณอื่นๆบางฉบับในช่วงปี 2000 3,000 ปีก่อนคริสตกาลอาณาจักรฮินดูตอนต้นบันทึกประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดพบในอุทยานแห่งชาติอุจุงกูลอนชวาตะวันตกรูปปั้นพระภิกษุจากคริสตวรรษที่ 1ถูกพบบนเขารักษาในเกาะปาในตันประสติยุคแรกสุดจารึกคือจารึกคูไตแห่งกาลิมันตันตะวันออกจากอาณาจักรกูไตมาตาดิปุราจารึกภาษาสันสกฤตเหล่านี้เป็นอักษรปลวะคูไทถูกปกครองอย่างต่อเนื่องโดยกษัตริย์เดววอร์เมินเออร์โซเมินและมิวลเวอร์เมินช่องแคบมาลากาเคยเป็นช่องทางการขนส่งหลักสำหรับการค้าทางทะเลระหว่างจีนอินเดียและอินโดจีนและการติดต่อทางการค้าระหว่างหมู่เกาะอาจมีการจัดตั้งขึ้นแล้วหลายศตวรรษก่อนจารึกคูไทเจ้าชายอาจิจากาในตำนานได้แนะนำภาษาสันสกฤตและอักษรปลวะในประเทศอินโดนีเซียประมาณปีคริสตศักราช 78ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นภาษาและอักษรกาวีนอกจากนี้ยังใช้เทวนาครีดังที่แสดงในจารึกหินโบราณซึ่งขุดพบเป็นประจำในสมัยนี้ว่ากันว่าในสถานที่ต่างๆ7แห่งในประเทศสากาได้ฝังเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าทัมเบอร์เพื่อปกป้องชวาจากอิทธิพลชั่วร้ายสากาเลือกภูเขาทิดาเป็นสถานที่ฝังศพฝังของเครื่องรางที่ทรงพลังที่สุดของเขาณจุดศูนย์กลางของเกาะชวาทั้งหมดพงศาวดารจีนบรรยายถึงความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างชวาและจีนในปีคริสตศักราช 132 ในปีคริสตศักราช 144 นักบุญชาวพุทธชาวจีนฟาเซียนขึ้นบกที่เกาะชวาทวิปาซึ่งเขาประทับอยู่ที่นั่นเป็นเวลา5 เดือนในประมาณปีคศ 502 พงศาวดารจีนกล่าวถึงการดำรงอยู่ของอาณาจักรพุทธศาสนาในสุมาตราใต้ซึ่งปกครองโดยกษัตริย์โคตมะสุภัทราและต่อมาปกครองโดยพระโอรสของพระองค์พิรวรมันแห่งวิญญวรมันสุมาตราและชวาจึงได้รับการตั้งชื่อว่าเกาะแห่งทองคำและจอเวอร์ดวีเพอในปีคริสตศักราช 671 ชาวพุทธเชื้อสายจีนได้มาเยือนศรีวิชัยเพื่อศึกษาภาษาสันสกฤตซึ่งเขาอาศัยอยู่เป็นเวลา 18 ปีเมื่อนักสำรวจชาวกรีกปโตเลมีแห่งอเล็กซานเดรียเขียนถึงอินโดนีเซียเขาอธิบายว่าชวาเป็นประเทศที่มีระบบการปกครองที่ดีมีการเกษตรขั้นสูงการเดินเรือและดาราศาสตร์ซึ่งผลิตเครื่องโลหะขั้นสูงใช้ระบบเมตริกและเหรียญพิมพ์เขายังกล่าวถึงกระบวนการพิมพ์ผ้าบาติกอีกด้วยในเวลานั้นอาณาจักรศรีวิชัยในสุมาตราและนาลันทาในอินเดียใต้มีการแลกเปลี่ยนทางศาสนาวัฒนธรรมและการค้าอย่างเข้มแข็งศรีวิชัยเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาในเอเชียและเป็นที่ต้อนรับนักวิชาการที่มีชื่อเสียงมากมายเช่นศากยกิจธัมปาละและวัชพุทธชาวอินเดียมาที่ศรีวิชัยเพื่อเรียนรู้ศิลปะการปั้นรูปปั้นทองสำริดและเพิ่มพูนความรู้ด้านปรัชญาพุทธศาสนาไซเลนทราเป็นอีกหนึ่งอาณาจักรทางพุทธศาสนาในชวากลางในช่วงการปกครองของกษัตริย์ไซเลนทราคศ 750-850 วิหารอันยิ่งใหญ่แห่งบุโรพุทโธได้ถูกสร้างขึ้นพวกเขายังสร้างวัดเมนดุษวัดกาลาสันและวัดปาวันในยอกยาการ์ตาด้วยตินดีปรัสตีออกโดยพระเจ้าสัญจายากากาในปีคริสตศักราช 576 บรรยายถึงลัทธิของพระพรหมพระวิษณุและพระศิวะว่าเป็นพระตรีมูรติจารึกสุกาบุมีลงวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 804 บรรยายถึงการก่อสร้างเขื่อนสำหรับคลองชลประทานใกล้แม่น้ำชรีหรินจิงปัจจุบันคือสรินจิงถือเป็นรูปแบบสุดท้ายที่เขียนโดยใช้อักษรปลวะปรัสตีที่ตามมาทั้งหมดเขียนโดยใช้อักษรชวาภาษาชวาเก่าใช้ตั้งแต่วันที่จารึกสุกบูมีจนถึงการสถาปนาอาณาจักรมัชปาหิตในปี 1292 วัดพระอิศวรที่สำคัญที่สุดที่เก่าแก่ที่สุดสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 675 บนที่ราบสูงภูเขาเดียงทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมดังกโมลันเมืองหลวงของอาณาจักรมาตารามกลุ่มวัดปรัมบานันซึ่งอุทิศให้กับพระศิวะเริ่มต้นในปีคริสตศักราช 856 และแล้วเสร็จในปีคริสตศักราช 900 โดยกษัตริย์ดักษาในชวาตะวันตกมีอาณาจักรของกาลูกโนมานคูนินกันและปัจจจรันก่อตั้งโดยพระเจ้าปุรานะโดยมีประควรเป็นเมืองหลวงมาแทนที่อาณาจักรกาลูอาณาจักรของทารุมาเนการาคาวาลีและประหยัดงันซุนดาตามมาในเวลาต่อมาแล้วก็มีปุณณวรมันแห่งตรุมานครพระองค์ทรงทิ้งจารึกไว้บนหินซึ่งมีรูปพระวิษณุปาทะ
ตีนดอกบัวของพระวิษณุสลักอยู่บนนั้นอาณาจักรของพระองค์มีนามว่าตรุมนาการะอยู่ภายใต้การคุ้มครองของพระวิษณุเท่าเมื่อในภาษาชวาโบราณเป็นอีกชื่อหนึ่งของทุลสีซึ่งเป็นโหราพาอันเป็นที่รักของพระวิษณุในช่วงปลายศตวรรษที่10คศ911-1007อาณาจักรสิงกาสารีอันทรงอำนาจได้ถือกำเนิดขึ้นในชวาตะวันออกภายใต้การนำของพระเจ้าธรรมังสาเขาประมวลกฎหมายและแปลมหาภารตะและปรัชญาพื้นฐานของมหาภารตะเป็นภาษาชวาตามที่เปิดเผยในพีสมปารวาเขายังสั่งแปลภควัตคีตาด้วยในขณะเดียวกันกบาลีก็ถูกปกครองโดยกษัตริย์อลังกาซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ปกครองที่ฉลาดและแข็งแกร่งเขามีงานประปาที่สร้างขึ้นริมแม่น้ำเบรเทอร์สซึ่งยังคงใช้อยู่ในปัจจุบันก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในปีคริสตศักราช971เขาได้แบ่งอาณาจักรของเขาออกเป็นอาณาจักรจังกาลาและดาฮาหรือเกดิริอาณาจักรนี้จะถูกปกครองโดยบุตรชายทั้งสองของเขาชัยเลนราเจ้าแห่งขุนเขาเป็นราชวงศ์ที่เจริญรุ่งเรืองในกชวาตั้งแต่ประมาณปีคริสตศักราช750ถึง850หลังจากการล่มสลายของอาณาจักรฟูนันในกัมพูชาอาณาจักรนี้โดดเด่นด้วยยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาอันยิ่งใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการแนะนำของพุทธศาสนาชวามีการแสดงออกทางศิลปะในระดับสูงสุดในวัดและอนุสาวรีย์หลายแห่งที่สร้างขึ้นในช่วงเวลานี้ในรัชสมัยของกษัตริย์องค์นี้มีการสร้างสถูปบุโรพุทโธอันโด่งดังพานตยุทธามหาพานตะแห่งชาวอินโดนีเซียในช่วงยุคทองของอาณาจักรเกดิรีมีการผลิตงานวรรณกรรมมากมายรวมถึงฉบับภาษาชวาของมหาภารตะโดยปูนักบุญเซเดอร์และน้องชายของเขามะปูพานุลุซึ่งตีพิมพ์ในปี1157อินโดนีเซียมีฉบับมหาภารตะที่แตกต่างจากฉบับอินเดียในหลายส่วนของเรื่องราวมหาภารตะได้รับการแปลเป็นภาษาชวาเก่าในรัชสมัยของพระเจ้าธรรมังสาคุณลักษณะเฉพาะของมหาภารตะของอินโดนีเซียคือทำให้ตัวละครอื่นๆมีอิสระในการปกครองตนเองมากขึ้นตัวละครหลักได้แก่กฤษณะอรชุนพีสมะทุรโยธในเวอร์ชั่นภาษาอินโดนีเซียของมหาภารตะมีการกล่าวถึงตัวละครของชลยามากขึ้นจักรวรรดิมัชปาหิตอาณาจักรชวาตะวันออกสืบทอดต่อโดยจักรวรรดิมัชปาหิตปกครองครั้งแรกโดยเจ้าชายวิจยากษัตริย์กาตาราชาซาภายใต้กษัตริย์ฮายามุรุกจักรวรรดิมัจปาหิตกลายเป็นอาณาจักรที่ทรงอำนาจที่สุดในประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียมีการพึ่งพาในดินแดนนอกขอบเขตของหมู่เกาะเช่นจำปาในเวียดนามใต้กัมพูชและฟิลิปปินส์คศ1331-1364กษัตริย์ฮายามุรุกและนายกรัฐมนตรีกาจามาดาประสบความสำเร็จในการรวมหมู่เกาะทั้งหมดเข้าด้วยกันอย่างค่อยเป็นค่อยไปภายใต้ชื่อทวิปันตราในช่วงยุคทองของมัชปาหิตมีการผลิตวรรณกรรมมากมายหนึ่งในนั้นคือในการาเกอร์ทาคามโดยพระปัญจคศ1335-1380อันโด่งดังบางส่วนของหนังสือบรรยายถึงความสัมพันธ์ทางการทูตและเศรษฐกิจระหว่างมัชปาหิตเมียนมาสยามตังเกียอันนำกัมพูชาอินเดียและจีนผลงานอื่นๆในยุคควีชวาเก่าได้แก่พรโทนอาจูเนวิวฮอรอมยอเนอร์และไซเซอร์มัสไคอะการล่มสลายของอารยธรรมชาวอินโดนีเซียยุคทองของอินโดนีเซียเริ่มสิ้นสุดลงเมื่อโมฮัมเหม็ดจากคุชราตเริ่มมาเยือนอินโดนีเซียราวศตวรรษที่14ควบคู่ไปกับการค้าขายพวกเขาค่อยๆเผยแพร่ศาสนาอิสลามในหมู่ประชาชนอันดับแรกผ่านแรงกดดันทางธุรกิจและการค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามแนวชายฝั่งของชวาจากนั้นผ่านการพิชิตทางตะวันตกไปจนถึงซิเรบอนและบันเตินและสุดท้ายไปทางตะวันออกตามชายฝั่งทางตอนเหนือของกชวาไปจนถึงอาณาจักรแห่งเกรซิกหลังจากการล่มสลายของมัชปาหิตศาสนาอิสลามก็แพร่กระจายออกไปทางตะวันออกทางตอนเหนือของเกาะชวามุสลิมได้อีฮาดไปที่บันจามาซินในเกาะบอร์เนียวและไปทางตะวันตกไปยังเกาะสุมาตราที่ซึ่งปาเลมบังมินังกาบาวสุมาตราตะวันตกปาไซและเปลักก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเช่นกันอาณาจักรฮินดูแห่งสุดท้ายในชวาตะวันออกแบลมบังเกินเพิ่งล่มสลายในศตวรรษที่18หลังจากที่ชาวดัตช์เข้าข้างกลุ่มโมฮัมเหม็ดเพื่อขยายการควบคุมชวาตะวันออกเมืองหลวงของราชอาณาจักรปาจจารันคือซุนดาเกลาปาซึ่งตั้งอยู่ในกรุงจาการ์ตาเมืองหลวงปัจจุบันในปี1527ซุนดาเกลาปาถูกยึดครองโดยมุสลิมแห่งสุลต่านเดมักหลังจากการพิชิตของเขาเมืองก็เปลี่ยนชื่อเป็นจาการ์ตาซึ่งเป็นที่มาของชื่อปัจจุบันจาการ์ตาการล่มสลายของอารยธรรมชาวอินโดนีเซียกษัตริย์จายบายาแห่งเกดิรีคศ1135-1157ทรงพยากรณ์ถึงการล่มสลายของอินโดนีเซียไว้การล่มสลายของมัชปาหิตและอิสลามการสืบทอดความขัดแย้งภายใน
บวกกับแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นจากพ่อค้ามุสลิมที่ตั้งถิ่นฐานบนชายฝั่งทางเหนือของกอชวาส่งผลให้จักรวรรดิเสื่อมถอยลงเรื่อยๆและการล่มสลายครั้งสุดท้ายของจักรวรรดิในช่วงเวลาที่มีการก่อตั้งมัชปาหิตมุสลิมบางส่วนได้เริ่มเข้าสู่ทวิปันตราผ่านการแลกเปลี่ยนทางการค้าแต่นักราเกอร์ทาคามยังไม่ได้เอ่ยถึงการมีอยู่ของพวกเขาในขณะนั้นพ่อค้าเครื่องเทศมุสลิมที่ร่ำรวยค่อยๆมีอิทธิพลในชวามากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่พ่อค้าเครื่องเทศมุสลิมที่ร่ำรวยพยายามเผยแพร่ศาสนาอิสลามไปยังคนในท้องถิ่นเมื่อชาวมุสลิมรู้สึกเข้มแข็งเพียงพอการโฆษณาชวนเชื่อทางศาสนาอย่างสันติก็หันไปใช้กำลังติดอาวุธอย่างรวดเร็วเจ้าชายมัชปาหิตบางคนยังเห็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการเมืองของการนับถือศาสนาต่างชาติหลายคนเปลี่ยนมาเป็นมุสลิมเพื่อประกาศตัวเองว่าเป็นสุลต่านและปฏิเสธความจงรักภักดีต่อจักรวรรดิอุดมการณ์อิสลามทำให้พวกเขาสามารถแกะสลักสุลต่านที่เป็นอิสระของตนเองได้โดยการร่วมมือกันในการต่อสู้กับเจ้านายที่นอกรีดแห่งมัชปาหิตอิสลามที่คืบคลานเข้ามานี้เร่งความเสื่อมโทรมในชวาการผสมผสานระหว่างสงครามยิฮาดทางการเมืองกับการต่อสู้ทางศาสนาในระดับคนทั่วไปในทุกหมู่บ้านหมายความว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงหนึ่งของความขัดแย้งและการต่อสู้แบบประจันบานอย่างต่อเนื่องภายในจักรวรรดิเมอร์เจเพอร์ฮิตไม่สามารถบรรจุสุลต่านที่ได้รับทุนสนับสนุนอย่างดีได้และในที่สุดก็พังทลายลงภายใต้แรงกดดันของโมฮัมเหม็ดในปี 1527 กลุ่มนักบวชนักวิชาการและปัญญาชนของเมอร์เจเพอร์ฮิตเริ่มอพยพไปยังสถานที่ปลอดภัยในชวาตะวันออกการต่อต้านในแบลมบังเกินบราวิจยาที่ 5 ผู้ปกครองคนสุดท้ายของมัชปาหิตได้เปลี่ยนตัวเป็นมุสลิมในปีพุทธศักราช 1478 พระสงฆ์และกษัตริย์ขุนนางส่วนใหญ่ไม่ยอมรับสิ่งนี้จึงได้สถาปนากระตอนพระราชวังขึ้นใหม่ขึ้นที่ดาฮาใกล้เมืองเกดิรีซึ่งยอมจำนนต่อฝูงมุสลิมในสุลต่านเทรนกอร์เนอร์แห่งดีแมกในปี 1527 จากนั้นพวกเขาก็เดินหน้าต่อไปเพื่อสร้างอาณาจักรแบลมบังเกินออกไปทางตะวันออกโดยมีเมืองหลวงอยู่ที่แบนิเวงกีพวกเขาจะต่อต้านโมฮัมเหม็ดอีก2 ศตวรรษแต่จากจุดนี้ศาสนาอิสลามเป็นพลังทางศาสนาที่โดดเด่นในสังคมชวาแม้ว่าศาสนาเซมิติกจะใช้เวลานานกว่ามากในการก่อตั้งการยึดครองเกาะชวาขั้นสุดท้ายชวาตะวันออกยังคงเป็นศาสนาฮินดูจนถึงคริสตศตวรรษ 1700 อาณาจักรแบลมบังเกินสูญเสียเอกราชทางการเมืองในช่วงศตวรรษที่ 17 และภูมิภาคนี้กลายเป็นมุสลิมในช่วงปลายทศวรรษ 1800 จากนั้นขุนนางและนักบวชผู้ภักดีก็นำพระคัมภีร์บันทึกทางประวัติศาสตร์และความรู้ทั้งหมดของอาณาจักรไปที่บาหลีด้วยจากนั้นเป็นต้นมาความรู้อันศักดิ์สิทธิ์จะคงอยู่และเจริญรุ่งเรืองในบาหลีในขณะที่ชวาที่ยากจนด้านวัฒนธรรมและจิตวิญญาณเริ่มสืบเชื้อสายมาอย่างยาวนานสู่ศาสนาอิสลามบาหลีจึงกลายเป็นแหล่งหลบภัยสุดท้ายของวัฒนธรรมชวาบาหลีในปัจจุบันคือความรอดของชวาในช่วงยุคทองของมัชปาหิตบาหลียังคงรักษาวัฒนธรรมชวาไว้อย่างโดดเดี่ยวและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องปัจจุบันชาวโลกที่มาเยือนบาหลีเพื่อเรียนรู้จากภูมิปัญญาฮินดูชวาโบราณในช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ผู้ชายทุกคนสวมชุดเครีสซึ่งเป็นอาวุธทางศาสนาฮินดูและเป็นสัญลักษณ์ของสถานะทางสังคมในช่วงเวลานั้นเองที่เครีสได้รับการขัดเกลาและพัฒนาคุณลักษณะสุดท้ายทั้งหมดดังที่เรารู้จักในปัจจุบันคำทำนายทั้งสองในภาษาชวาหลังจากที่ผู้ปกครองคนสุดท้ายของอาณาจักรมหาชาปิตในเกาะชวาบราวิจยาที่ 5 เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามเขาถูกสาปแช่งโดยที่ปรึกษาของเขาสัปดาห์ปะลอนซึ่งพยากรณ์ว่าเขาจะเกิดใหม่อีกครั้งหลังจากผ่านไป 500 ปีในช่วงเวลาแห่งการเมืองทุจริตและภัยพิบัติทางธรรมชาติเพื่อฟื้นฟูศาสนาฮินดูศาสนาและวัฒนธรรมของชาวพุทธชวาคำพยากรณ์ที่ 2 คือเรื่องของจยบายากษัตริย์ชาวชวาแห่งเกดิริในช่วงทศวรรษที่ 1100 เขาทำนายไว้ว่าชาวชวาจะถูกปกครองโดยคนผิวขาวเป็นเวลา 3 ศตวรรษและโดยคนแคระเหลืองตลอดอายุขัยของต้นข้าวโพด 1 ปีก่อนที่ราตูอดินกษัตริย์ธรรมจะเสด็จกลับมาว่ากันว่าราตูอดิลจะกลับมาเมื่อเกวียนเหล็กขับโดยไม่มีม้าและเรือแล่นไปบนท้องฟ้าอินโดนีเซียถูกปกครองโดยชาวดัตช์ผิวขาวอย่างแท้จริงตั้งแต่ปี 1060 และจบลงด้วยการรุกรานของญี่ปุ่นสีเหลืองในปี 1942 ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาในบาหลีนิรันทปราชญ์ชาวฮินดูผู้ยิ่งใหญ่จากเกดิริในชวาตะวันออกมาถึงบาหลีหลังจากการล่มสลายของมัชปาหิตและกลายเป็นนักปฏิรูปศาสนาอินโดนีเซียท่ามกลางหลักการที่ได้รับการปฏิรูปอื่นๆเขาได้สร้างกฎใหม่เพื่อจัดระเบียบชุมชนหมู่บ้านฮินดูใหม่ในฐานะพิภพเล็กๆของลำดับที่ใหญ่กว่าของจักรวาลนอกจากนี้เขายังได้แนะนำศาลเจ้าปัทมาสนะซึ่งพบเห็นได้ทุกที่ในบาหลีในปัจจุบัน
ในศตวรรษที่ 15 เมืองหลวงของบาหลีถูกย้ายไปยังชายฝั่งทางใต้ที่เจเจลในเขตปกครองกรุงกุงเกียวเจลไม่ได้มีอำนาจทางการเมืองโดยตรงเหนืออาณาจักรอื่นๆแต่กลายเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณที่อาณาจักรอื่นๆหมุนเวียนอยู่ผู้ปกครองถูกเรียกว่าเดวากุงพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งสืบเนื่องมาจากหลักการเทวราชาของชาวชวาในเมืองเจลเกลเป็นเวลา2 ศตวรรษกษัตริย์แห่งบาหลีปกครองพัฒนาประเพณีและสถาบันที่ได้รับการขัดเกลาอย่างยิ่งซึ่งเชื่อมโยงประเพณีของชวาตะวันออกและบาหลีเก่าแก่เข้าด้วยกันพิธีกรรมการตายที่ซับซ้อนเครื่องบูชาและภาษาพิธีการระดับสูงล้วนได้รับการต่ออายุใหม่ในช่วงเวลานี้ช่างฝีมือในศาลช่างแกะสลักนักเขียนกวีจิตรกรและสถาปนิกจำนวนมากได้ขัดเกลาวัฒนธรรมบาหลีดังที่เรารู้จักในปัจจุบันศิลปกรรมมีความเจริญรุ่งเรืองและฝังแน่นอยู่ในชีวิตของราชสำนักและชีวิตทางศาสนาของสามัญชนในระหว่างการปกครองของเดลิมแบทุเริงกงปฏิทินสกาฮินดูชวาและปฏิทินวุคู30 สัปดาห์ของบาหลีถูกรวมเข้าด้วยกันเป็นปฏิทินบาหลีที่ซับซ้อนที่มีอยู่ในปัจจุบันและระบุเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพิธีกรรมทางศาสนาได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้ดัวกังยังได้สร้างวัดคุ้มครองอันยิ่งใหญ่9 แห่งทั่วทั้งแผ่นดินโดยมีพูโรบิโซคีเป็นวัดแม่ของเกาะการเผาศพซึ่งเป็นสิทธิพิเศษของชนชั้นสูงจนถึงสมัยเจลเกลเริ่มมีการปฏิบัติโดยคนทั่วไปเกลเจลยังคงเป็นศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองและจิตวิญญาณของเกาะจนกระทั่งพ่ายแพ้ด้วยน้ำมือของชาวดัตช์ในปี 1906 และ 1908 ทว่าผู้สำเร็จราชการแห่งเกลเจลยังคงรักษาเอกราชไว้ได้จนถึงทศวรรษ 1950 เมื่อรัฐบาลอินโดนีเซียถอดถอนอำนาจของพวกเขาในที่สุด